หลักการ 65 ข้อที่จะปลดปล่อยตัวตนที่ดีที่สุดของคุณออกมา นี่คือบทเรียนจากหนังสือเป็นตัวเองแบบที่ดีที่สุดครับ เรามาเริ่มกันตรงนี้ก่อน ผมจะถามคำถามหนึ่งกับคุณผู้ฟัง หากผมให้ทุกท่านนะครับนึกถึงตัวตนที่ยอดเยี่ยมที่สุดเท่าที่ท่านจะเป็นได้ คนคนนั้นจะเป็นแบบไหน หน้าตาอย่างไร มีบุคลิกแบบไหน พูดจาอย่างไร หรือปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้าง และมีทัศนคติกับการทำงานอย่างไร ลองตอบคำถามเหล่านี้ดูก่อนครับ และไม่ว่าตัวตนที่ยอดเยี่ยมที่สุดของคุณจะเป็นอย่างไรครับกฎทั้ง 65 ข้อนี้จะทำให้ท่านไปถึงความปรารถนานั้น ฉะนั้นในเอพิโซดนี้ครับเราจะมาเรียนรู้ how to หรือเครื่องมือในการเป็นตัวเองแบบที่ดีที่สุดผ่านหนังสือเล่มนี้ครับ You are listening to The Library Podcast. เส้นทางพิชิตความสำเร็จสู่การเป็นผู้ชนะของชีวิต The Path of Life Victory งานอีเวนต์ครั้งแรกจาก The Library Learn ที่จะทำให้ทุกท่านได้มาเรียนรู้และค้นหาความสำเร็จของชีวิต ไม่ว่าทุกท่านจะมีนิยามความสำเร็จเป็นเรื่องอะไร งานอีเวนต์นี้ครับจะมีคำตอบซ่อนอยู่ ในงานจะมีเวิร์กช็อปให้ทุกท่านได้เข้าร่วมสนุกและทำกิจกรรมในการเรียนรู้การพัฒนาตัวเอง หากทุกท่านต้องการรายล้อมไปด้วยคนที่มี growth mindset ต้องการที่จะพัฒนาตัวเอง ในงานนี้คือที่ที่เหมาะสมกับทุกท่านครับ งานจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 24 มีนาคมเวลา 9 โมงครึ่งถึง 5 โมงเย็นณโรงแรมซัมเมอร์เซตเอกมัยแบงคอกโดยทุกท่านครับจะได้ค้นหาตัวตนและค้นพบแนวทางสู่ความสำเร็จของตัวเอง ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นความรู้ที่จะถูกนำไปต่อยอดได้ทั้งชีวิตในงานทุกท่านจะได้พบกับผมนะครับไลออนยูวสิทธิ์และก็สปีกเกอร์รับเชิญที่จะมาเซอร์ไพรส์ทุกท่านในงานรวมถึงของรางวัลที่จะแจกในงานอีกด้วยฉะนั้นหากท่านใดที่สนใจซื้อบัตรและต้องการร่วมมาเรียนรู้กับเราหรือมาเจอตัวผมด้วยสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line @the library ครับหรือคลิกลิงก์ที่ใต้ลิงก์ description นี้รีบจับจองที่นั่งนะครับเพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระตำราสู่ความสำเร็จและเนื้อหาพิเศษจากเรา The Library Premium Content รับชมทั้ง 2 ช่องทางได้แล้ววันนี้ทั้ง YouTube Membership และ www.thelibrarylearn.com เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระในเอพิโซดนี้ครับเราจะมาพูดถึงหนังสือ How to Become the Best Version of Yourself เป็นตัวเองในแบบที่ดีที่สุดจุดประสงค์การเรียนรู้หนังสือเล่มนี้ตรงตัวเลยครับหากเราต้องการเป็น the best version ของตัวเองเราต้องรู้อะไรบ้างหนังสือเล่มนี้มาจากฝั่งญี่ปุ่นนะครับช่วงหลังๆมาผมมีโอกาสได้สรุปหนังสือโซนญี่ปุ่นบ่อยผมชอบเอกลักษณ์ที่ผู้เขียนเขามักจะเขียนไปในแนวทางเดียวกันหากผมพูดถึงประเทศญี่ปุ่นครับจะเป็นเรื่องของการทำงานหนักการทำงานด้วยการดึงศักยภาพตัวเองและการเป็นตัวตนแบบที่ดีที่สุดการดื่มด่ำอยู่กับปัจจุบันผมว่าสิ่งนี้เป็นเสน่ห์ของหนังสือทางฝั่งญี่ปุ่นนะครับหนังสือเล่มนี้หากคุณผู้ฟังอยากเรียนรู้เพื่อที่จะพัฒนาตัวเองเป็นอีกเล่มหนึ่งที่ผมแนะนำครับเป็นหนังสือที่อ่านค่อนข้างง่ายแต่ผมจะสรุปเนื้อหาที่จะทำให้คุณผู้ฟังเข้าใจถึงแก่นแท้ในการพัฒนาตัวเองก่อนอื่นเราจะมาเริ่มตรงนี้ก่อนครับคุณผู้เขียนครับคุณคาซุโยชิโคมิยะเขาบอกเอาไว้ว่าหลักการพื้นฐานเพื่อที่จะเป็นตัวเองในแบบที่ดีที่สุดจะมีอยู่3อย่างครับ3อย่างที่ว่า 1. การพึงระลึกและตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนคุณผู้ฟังสังเกตเห็นอะไรไหมครับหนังสือตำราความสำเร็จทุกเล่มจะเริ่มที่สิ่งนี้ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนมีวิสัยทัศน์ในการใช้ชีวิตคุณจะไม่มีทางรู้เลยว่าสิ่งที่คุณตั้งเป้าหมายเอาไว้มันจะเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงแต่คุณต้องมีเป้าหมายเพราะถ้าคุณไม่มีเป้าหมายคุณจะหมกมุ่นอยู่กับอุปสรรคที่มันเกิดขึ้นในชีวิตแล้วคุณจะลืมไปเลยว่าสิ่งที่คุณทำอยู่เหตุผลจริงๆมันคืออะไรหลักการข้อที่2การมุ่งสร้างผลงานให้เป็นที่ยอมรับครับอันนี้จะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นเสน่ห์ของทางฝั่งญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นจะให้ความสำคัญกับสิ่งนี้หากคุณต้องการประสบความสำเร็จแต่คุณสร้างผลงานอะไรให้ผู้อื่นยอมรับไม่ได้ความสำเร็จจะไม่มีทางเกิดขึ้นเลยคุณจะต้องสร้างผลงานบางอย่างที่ไปเข้าตาคนอื่นคนอื่นมองว่าสิ่งที่คุณทำมันดีมันสามารถทำให้พวกเขารับรู้ถึงคุณค่าได้แต่ในขณะเดียวกันผลงานที่คุณพยายามสร้างมันก็ควรจะเป็นแพชชั่นของคุณด้วยนี่คือหลักการข้อที่2หลักการข้อที่3ครับการกระเทาะเปลือกตัวเองครับเขาเขียนไว้แบบนี้เลยครับการกระเทาะเปลือกตัวเองในที่นี้ก็คือถ้าให้ผมพูดง่ายๆการไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเองการไม่หยุดที่จะ
หล่อหลอมให้ตัวเราเป็นคนที่ดีขึ้นเรื่อยๆเพราะผมมองว่าเกมแบบนี้ครับมันไม่มีเส้นชัยเลยเกมความสำเร็จคุณจะต้องพัฒนาไปเรื่อยๆเมื่อใดก็ตามที่คุณหยุดก็เท่ากับว่าเรากำลังเดินหน้าไปสู่ความพ่ายแพ้นั่นเองเอาล่ะครับเราจะมาเริ่มเนื้อหาตั้งแต่บทที่1กันเลยและเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังอยากได้เนื้อหาจากหนังสือเล่มนี้ครบถ้วนคุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือเล่มนี้ได้จาก The Library Shop นะครับหนังสือเล่มนี้จะแบ่งออกมาเป็น5ส่วนนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ส่วนที่1ก่อนเจ้าคำว่าเป็นตัวของตัวเองในแบบที่ดีที่สุดมันเป็นแบบไหนและทำไมเราจะต้องพัฒนาตัวเองด้วยคุณผู้ฟังเคยสงสัยไหมครับเรามาเริ่มที่ข้อนี้ก่อนข้อที่1อะไรที่มันเป็นไปไม่ได้ใช่มันเป็นไปไม่ได้ครับแต่ใครๆก็เป็นตัวเองในแบบที่ดีที่สุดได้ผมว่าข้อนี้ลึกซึ้งในโลกนี้มันมีบางสิ่งบางอย่างที่เป็นไปไม่ได้ครับและเจ้าสิ่งนั้นหากมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเราก็ไม่ควรไปทำอะไรแต่การเป็นตัวเองในแบบที่ดีที่สุดสิ่งนี้มันเป็นไปได้ครับอยู่ที่ว่าคุณจะทำหรือไม่ผู้เขียนครับเขาบอกเอาไว้ว่าการเป็นตัวตนที่ดีที่สุดมันคือสิ่งที่คุณต้องสร้างในแบบฉบับของตัวเองซึ่งมันเริ่มต้นมาจากการตั้งเป้าหมายการตั้งเป้าหมายที่ว่าคุณจะเก่งขึ้นฉลาดขึ้นการตั้งเป้าหมายแบบนี้แหละครับจะพาคุณให้ไปประสบความสำเร็จในภายหลังเพราะตรงนี้มันเป็นส่วนสำคัญครับถ้าคุณไม่คิดมันก็จะไม่มีอะไรกลายเป็นจริงเป้าหมายมันเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้ครับในตอนที่เราตั้งขึ้นมาแรกๆแต่ถ้าคุณไม่ตั้งเป้าหมายอะไรเลยในโลกแห่งความเป็นจริงมันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นด้วยความเป็นจริงก็คือถึงแม้ว่าสิ่งที่คุณตั้งเป้าเอาไว้มันอาจจะไม่ได้เป็นจริงไปเสียทุกอย่างถ้าทำอย่างจริงจังก็อาจจะได้ 9.7 เต็ม 10บางอย่างมันอาจจะผิดแผนคุณอาจจะเจออุปสรรคและจริงๆคุณเจอแน่ๆผมชอบประโยคนี้ที่เขาเขียนเอาไว้มากผมอยากให้คุณผู้ฟังลองคิดตามนะครับในตอนนั้นผู้เขียนท่านนี้ครับคุณโคเมยะเขาขึ้นเวทีไปบรรยายแล้วก็มีคนคนหนึ่งลุกขึ้นมาถามคำถามและเป็นคำถามที่ตอบยากมากเขาถามแบบนี้ครับจริงหรือเปล่าถ้าคุณตั้งเป้าหมายดีคุณจะประสบความสำเร็จถ้าอย่างนั้นขอแค่ตั้งใจทุกคนก็จะสอบเข้ามหาวิทยาลัยโตเกียวได้ใช่ไหมไม่ว่าจะคว้ารางวัลโนเบลหรือจะเป็นผู้บริหารที่ประสบความสำเร็จก็ได้อย่างนั้นหรือเปล่าไม่ใช่ว่าเราทุกคนจะทำได้ทุกอย่างหรอกอะไรที่เป็นไปไม่ได้ก็เป็นไปไม่ได้อยู่วันยังค่ำไม่ใช่หรือนี่คือสิ่งที่ผู้ฟังบรรยายถามคุณโคเมยาครับสมมุติถ้าคุณผู้ฟังไปบรรยายอยู่และเจอคำถามนี้เป็นผมรู้สึกอึดอัดครับแต่สิ่งที่เขาตอบไว้ดีมากคนส่วนใหญ่ใช้ศักยภาพเพียงแค่น้อยนิดนี่ต่างหากคือสิ่งที่มันน่ากลัวคนส่วนใหญ่ยังไม่ได้ตั้งเป้าหมายในแบบที่ดีที่สุดของตัวเองซึ่งสิ่งเหล่านี้พัฒนามาจากการตั้งใจพยายามคนเรามีจุดที่เรียกว่าเป็นตัวเองในแบบที่ดีที่สุดแต่คนส่วนใหญ่ไปไม่ถึงจุดนั้นเพราะเขาไม่ได้คิดถึงสิ่งนี้ด้วยซ้ำคนเราไม่อาจเป็นในสิ่งที่ไม่คุ้นเคยแต่คุณมีศักยภาพมากกว่าที่ตัวเองคิดซึ่งเริ่มต้นได้ด้วยการตั้งเป้าหมายนี่ต่างหากคือสิ่งที่เป็นเหตุผลว่าทำไมคุณควรต้องเริ่มต้นตั้งเป้าหมายมีความฝันมีวิสัยทัศน์ในการใช้ชีวิตนั่นเองเอาล่ะครับคุณผู้ฟังได้เห็นความสำคัญของการตั้งเป้าหมายมาแล้วใครก็ตามที่ยังไม่เคยตั้งเป้าหมายวินาทีนี้จะเป็นวินาทีที่เหมาะสมมากค่อยๆคิดครับหากให้ตั้งเป้าหมายสักเป้าหมายเดียวเป้าหมายนั้นใช่สิ่งที่ตัวตนที่ดีที่สุดของคุณจะทำหรือไม่ถ้าใช่เก็บไว้ให้ดีครับเป้าหมายนั้นแต่ถ้าไม่ใช่ก็แค่เปลี่ยนหรือเพิ่มเติมใส่สิ่งที่มันสามารถดึงศักยภาพตัวตนของคุณออกมาได้เท่านั้นเองสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ตัวคุณต้องตัดสินใจครับไม่มีใครมาเลือกให้เราได้เลยถึงแม้แค่ตั้งเป้าหมายก็ไม่ได้หมายความว่าจะสำเร็จใช่มันจริงอยู่ครับแต่ตราบใดที่ไม่ตั้งเป้าหมายคุณก็จะไปไม่ถึงเพราะไม่มีใครปีนภูเขาไฟฟูจิแบบเดินเล่นไปเรื่อยๆได้ดังนั้นตอนนี้คุณตั้งเป้าหมายที่จะเป็นตัวเองในแบบที่ดีที่สุดแล้วหรือยังทีนี้ผมได้พูดถึงหลักการข้อที่1ในตอนต้นเรื่องแล้วนะครับต่อไปจะเป็นหลักการข้อที่2มุ่งสร้างผลงานให้เป็นที่ยอมรับครับเรายังอยู่ในส่วนที่1กันอยู่นะครับการสร้างผลงานให้เป็นที่ยอมรับต้องยอมรับจริงๆว่าความสุขกับความสำเร็จหากแบ่งออกมาเป็น2ส่วนนะครับผมอธิบายได้แบบนี้ครับความสุขเป็นเรื่องของคุณแต่ความสำเร็จเป็นเรื่องของเราครับความสุขอะไรก็ตามที่คุณทำแล้วมีความสุขคุณอาจจะไม่ต้องการความคิดเห็นของผู้อื่นเลยแต่ถ้าเป็นเรื่องของความสำเร็จแสดงว่าผลงานที่คุณทำมันจะต้องทำให้ผู้อื่นยอมรับในผลงานของคุณด้วยมิฉะนั้นมันจะไม่สำเร็จครับอันนี้คือปรัชญาความสำเร็จของชาวญี่ปุ่นเขาบอกเอาไว้แบบนี้ครับคุณจะต้องสร้างผลงานหรือผลสำเร็จหากคุณพยายามแต่ผลงานออกมาไม่ดีความสำเร็จมันก็จะไม่เกิดขึ้นตัวตนที่ดีที่สุดของคุณก็ควรจะสร้างผลงานด้วยแต่สิ่งที่มันน่าสนใจกว่านั้นก็คือผลงานในที่นี้ครับไม่ใช่สิ่งที่ทำให้คุณก้าวหน้าแต่เป็นสิ่งที่ทำให้โลกใบนี้มันน่าอยู่ยิ่งขึ้น
ตรงนี้ผมจะอธิบายเพิ่มผลงานคือสิ่งที่คุณอุทิศเพื่อสังคมการทำงานคือการแก้ปัญหาการสร้างโอกาสการพัฒนาบางสิ่งบางอย่างให้มันก้าวหน้ายิ่งขึ้นนี่คือจุดประสงค์หรือเจตนาของการทำงานและการทำธุรกิจการสร้างความก้าวหน้าให้ตัวเองมันคือการหลงตัวเองมันไม่ใช่การพัฒนาตัวเองตรงนี้แหละครับความสำเร็จจึงเกิดจากการใช้ความพยายามสร้างผลงานเพื่อประโยชน์แก่คนรอบข้างและสังคมตรงนี้เขาเน้นย้ำค่อนข้างเยอะครับเพราะถ้าพูดถึงเรื่องของการทำงานสิ่งที่มันจะลอยมาเลยก็คือผลประโยชน์เรื่องของเงินชื่อเสียงตำแหน่งฐานะใช่ไหมครับจริงๆมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดเพียงแต่ว่าจุดประสงค์แรกเริ่มที่มนุษย์เราเริ่มทำงานเขาไม่ได้ทำเพื่อเงินครับเขาทำเพื่อความอยู่รอดเขาทำเพื่อที่จะพัฒนาเผ่าพันธุ์ของพวกเขาผลของการประเมินอาจจะมาในรูปแบบของเงินทองหรือตำแหน่งฉะนั้นบางคนจึงคิดว่าต้องพยายามเพื่อเงินทองหรือตำแหน่งแต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องเงินทองหรือตำแหน่งเป็นเพียงผลของการประเมินหรือผลลัพธ์ของงานพูดง่ายๆครับเงินทองเป็นผลตอบแทนในผลงานที่คุณสร้างคุณค่าขึ้นมานั่นเองฉะนั้นย้ำอีกครั้งครับคุณต้องสร้างผลงานเพื่อจะได้รับเงินทองหรือตำแหน่งถึงจะถูกและผลงานที่ว่านั้นต้องสร้างคุณค่าให้โลกใบนี้ต่อไปจะเป็นอีกข้อหนึ่งนะครับในส่วนของการเป็นตัวเองในแบบที่ดีที่สุดการเป็น the best version มันคือความรับผิดชอบของตัวเองสิ่งนี้ไม่มีใครมาช่วยอะไรได้หากให้ผมแปลให้คุณผู้ฟังเข้าใจง่ายๆก็คืออย่ารอโอกาสครับคุณต้องรับผิดชอบทุกโอกาสแล้วก็ทุกผลลัพธ์ที่คุณเป็นคนตัดสินใจความรับผิดชอบต่อตัวเองผมว่าคำนี้เป็นคำที่ศักดิ์สิทธิ์มากความรับผิดชอบใครก็ตามที่ไม่มีความรับผิดชอบไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งที่สูงหรือมีคอนเนคชันที่ดีขนาดไหนในอนาคตสิ่งที่เขามีมันจะกลับมาทิ่มแทงเขาเพราะเขาไม่มีความรับผิดชอบในทางตรงกันข้ามคนที่อาจจะเริ่มมาจากศูนย์เลยแต่เป็นคนมีความรับผิดชอบมากไม่รอโอกาสพัฒนาตัวเองทำให้ตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆในอนาคตไม่ว่าอย่างไรคนคนนี้ก็จะประสบความสำเร็จครับผมถึงบอกว่าความรับผิดชอบมันเป็นคำที่ศักดิ์สิทธิ์มากบางครั้งเราอาจจะคิดว่าตำแหน่งสร้างคนแต่ผู้เขียนท่านบอกเลยว่าตำแหน่งไม่ได้สร้างคนคนที่รับผิดชอบต่างหากที่สามารถดึงดูดให้ตำแหน่งหรือฐานะเข้ามาหาตัวเขาได้ผมชอบคำหนึ่งที่ผมมีโอกาสได้ยินตอนเริ่มต้นทำงานแรกๆนะครับมันจะเป็นคำประมาณว่าแต่งตัวให้พร้อมหากพูดในแวดวงการทำงานนะครับคำว่าแต่งตัวให้พร้อมในที่นี้ก็คือทำให้ตัวคุณพร้อมมากที่สุดเมื่อโอกาสมาถึงคุณจะต้องรับโอกาสนั้นได้โดยที่ไม่มีข้อจำกัดอะไรเลยแต่ก่อนหน้านั้นคุณอาจจะไม่ได้รับโอกาสอะไรแต่ขอแค่อย่างเดียวคุณต้องเตรียมตัวเองให้พร้อมสมมุตินะครับผมจะต้องทำงานหนึ่งแล้วผมคิดเลยว่าเนี่ยผมอยากจะได้โอกาสนี้ผมอยากจะเลื่อนไปอยู่ในตำแหน่งนี้ผมก็จะต้องดูว่าในตำแหน่งนี้เขา request หรือต้องการคุณสมบัติอะไรบ้างถ้าผมขาดคุณสมบัติใดคุณสมบัติหนึ่งก็เท่ากับว่าผมยังแต่งตัวไม่พร้อมแต่ถ้าผมรีบแต่งตัวให้พร้อมตั้งแต่เนิ่นๆผมอยากจะเป็นผู้นำผมเริ่มเรียนรู้ความเป็นผู้นำตั้งแต่ยังเป็นลูกน้องคนอยู่เลยนั่นแหละครับคือการพยายามแต่งตัวเองให้พร้อมมากที่สุดสิ่งนี้แหละครับคือการไม่รอโอกาสในตอนที่คุณผู้ฟังคลิปนี้อยู่ก็เท่ากับว่าคุณก็กำลังแต่งตัวเองให้พร้อมอยู่เหมือนกันพัฒนาความคิดพัฒนา growth mindset ของตัวเองและในอนาคตเมื่อโอกาสมาถึงคุณก็แทบไม่มีข้อจำกัดเลยครับเอาละครับต่อไปผมจะพามาส่วนที่2วิธีเป็นตัวเองในแบบที่ดีที่สุดเราจะมาเจาะลึกกันเลยว่ามี how to หรือมีเครื่องมืออะไรบ้างที่จะทำให้คนสามารถเดินหน้าไปสู่การเป็นตัวเองแบบที่ดีที่สุดได้ผมจะเริ่มที่ข้อนี้ก่อนครับเป็นข้อที่สำคัญมากหากตอนนี้คุณกำลังทำงานที่ตัวเองไม่ชอบคุณยิ่งต้องทำอย่างสุดความสามารถเพราะอะไรเดี๋ยวตรงนี้ผมจะอธิบายให้ฟังครับผู้เขียนท่านนี้เขาบอกว่าคุณจะต้องเรียนรู้จุดแข็งของตัวเองคุณจะต้องรู้จักตัวเองระดับหนึ่งก่อนแล้วถ้าคุณรู้จุดแข็งของตัวเองแล้วก็ขอให้คุณใช้จุดแข็งนั้นในการทำงานแต่มันก็จริงอยู่หลายครั้งที่คุณจะได้รู้ตัวว่าคุณกำลังทำงานที่ตัวเองไม่ชอบหรืออยู่ในสภาพแวดล้อมที่คุณไม่สบายใจโดยเฉพาะในช่วงที่ยังเป็นหนุ่มเป็นสาวใช่ไหมครับเพราะเรายังไม่รู้จักตัวเองผมก็เคยจำช่วงโมเมนต์นั้นได้อยู่แต่ผู้เขียนท่านนี้ครับจริงๆเขาเป็นประธานบริษัทเขาบอกเอาไว้ว่าเราอาจจะทำงานอยู่ในสายงานที่ชอบหรือไม่ชอบก็ได้แต่ทว่าช่วงเวลาที่คุณทำงานที่ไม่ชอบนี่แหละคือช่วงเวลาที่จะได้ทำงานพร้อมกับคิดถึงอนาคตของตัวเองคุณกำลังได้เตรียมตัวเพื่อทำงานที่ชอบและใช้จุดแข็งของคุณครับขอให้มองว่าในช่วงเวลาที่คุณกำลังทำในสิ่งที่มันอาจจะขัดกับจุดแข็งของคุณอยู่ขอให้มันเป็นช่วงเวลาที่คุณได้เรียนรู้และเตรียมตัวเพราะถ้าคุณมองว่างานนี้คุณไม่ชอบและคุณไม่ทำเลยคุณจะเสียโอกาสและมันเป็นโอกาสที่ล้ำค่ามากเพราะไม่มีทางที่เราจะได้ดั่งใจไปเสียทุกอย่างนั่นเองครับโดยเฉพาะเรื่องของการทำงาน
และผู้เขียนท่านนี้ครับคุณโคมายะเขาบอกว่าถ้าถามว่าอะไรคือปัจจัยสำคัญในการได้ทำงานที่ชอบคำตอบก็คือการทำงานตรงหน้าอย่างสุดความสามารถครับเพราะมันจะทำให้คุณเป็นที่ยอมรับนั่นเองในทางกลับกันถ้าคุณทำงานที่ไม่ชอบอย่างขอไปทีกรณีนี้คุณอาจจะถูกย้ายไปอยู่ในตำแหน่งที่มันต่ำกว่าเดิมหรือเป็นงานที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ชอบยิ่งกว่าเดิมด้วยซ้ำแต่เมื่อใดก็ตามหากคุณตั้งใจทำงานตรงหน้าไม่ปริปากบ่นคนรอบข้างจะมองคุณในแง่บวกและมีความเป็นไปได้สูงว่าคราวหน้าพวกเขาอาจจะย้ายคุณไปอยู่ส่วนงานที่คุณต้องการหรือดีกว่าเดิมเพราะพวกเขาจะเริ่มรับฟังคุณนั่นเองข้อต่อไปครับคุณต้องบริหารเวลาการควบคุมเวลาครับสิ่งนี้เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เรามักจะได้ยินค่อนข้างบ่อยเพราะว่าเป็นทรัพยากรที่หาเพิ่มไม่ได้บางทีเรารู้แล้วว่าเราจะบริหารเวลาอย่างไรแต่พอเราไม่ได้กระทบเปลือกตัวเองบ่อยๆเราก็หลงลืมไปกับความยุ่งเหยิงได้อย่างง่ายดายนี่คือสิ่งที่ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะต้องเจอครับความยุ่งนั่นเองแต่ก็ต้องยอมรับว่าในช่วงหลังๆมาผมมีโอกาสได้เรียนรู้เรื่องของการบริหารเวลาสิ่งหนึ่งที่เป็นคำที่ทุกท่านน่าจะคุ้นหูก็คือค่าเสียโอกาสค่าเสียโอกาสคืออะไรค่าเสียโอกาสก็คือสมมุติว่าผมไปทำงานหนึ่งก็เท่ากับว่าในช่วงเวลานั้นผมจะไม่ได้ทำอีกงานหนึ่งมันเท่ากับว่าหากงานนั้นไม่ใช่งานที่ให้ผลตอบแทนหรือให้ผลลัพธ์ที่ดีเท่าที่ควรมันก็ไม่ต่างจากการที่ผมกำลังเสียโอกาสที่จะไม่ได้ทำอีกงานหนึ่งซึ่งมันอาจจะดีกว่าก็ได้ซึ่งในฝั่งของคนญี่ปุ่นนะครับให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากตอนที่ผมไปดู GPS ขึ้นรถไฟของญี่ปุ่นเขาจะบอกไว้เลยว่าขบวนไหนเมื่อลงแล้วจะถึงทางออกเร็วที่สุดเขาให้ความสำคัญกับขนาดนี้เลยครับเพราะมันมีคำว่าค่าเสียโอกาสอยู่เวลาที่มันเสียไปแทนที่จะได้ทำอีกอย่างหนึ่งเขาอาจจะต้องเอาเวลาไปกับการรถติดฉะนั้นเขาก็จะลดเวลาการรถติดแล้วเอาไปทำงานดีกว่าเขาดูเวลากันเข้มงวดมากฉะนั้นต้องยอมรับว่าสิ่งที่เรามักจะมองข้ามและบริหารได้บกพร่องมากเลยคือเวลาประเด็นสำคัญของการควบคุมเวลาก็คือคุณจะควบคุมเวลาที่ตัวเองมีได้อย่างแม่นยำมากแค่ไหนหากใน1 วันคุณไม่รู้ว่างานไหนเป็นงานที่สำคัญที่สุดและคุณจะทำในช่วงเวลาไหนสิ่งที่คุณจะเจอก็คือคุณจะไหลไปอยู่กับความยุ่งแล้วเมื่อหมดวันคุณก็จะรู้สึกว่าคุณทำอะไรเป็น10เป็นร้อยเป็นพันอย่างเลยแต่ทำไมไม่มีงานไหนที่รู้สึกว่ามันสำเร็จเลยนี่แหละครับคือสิ่งที่คุณจะเจอนอกจากนี้สิ่งที่สำคัญในการควบคุมเวลาก็คือสุขภาพครับการดูแลสุขภาพระหว่างเวลา1 ชั่วโมงที่สมองปลอดโปร่งและมีพลังกายเต็มเปี่ยมกับเวลา1 ชั่วโมงที่คุณเมาค้างและต่อสู้กับความง่วงแม้มันจะเป็นเวลา1 ชั่วโมงเท่ากันแต่คุณภาพและปริมาณของงานที่ได้นั้นแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงประสิทธิภาพของการใช้เวลาอิงอยู่กับสุขภาพด้วยครับตรงนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจมากหากวันก่อนผมนอนน้อยก็เท่ากับว่าวันนี้ผมมาทำงานด้วยสภาพที่ง่วงหรืออาจจะเมามาเลยแต่นี่ผมจะได้ใช้สมองแบบเต็มที่ผมกลับจะต้องเอาสมองไปใช้กับความง่วงเฉยเลยเห็นไหมครับการบริหารเวลามันมีหลายมิติมากแม้แต่สุขภาพก็เชื่อมโยงกับเวลานั่นเองกฎข้อต่อไปครับไม่เป็นทุกข์กับเรื่องที่ควบคุมไม่ได้และทุ่มเทให้กับเรื่องที่ควบคุมได้อย่างสุดความสามารถข้อนี้ตรงตัวครับลองสังเกตดูว่าอะไรที่คุณกำลังเครียดอยู่มันใช่สิ่งที่คุณมีอำนาจไปเปลี่ยนแปลงมันหรือเปล่าถ้าไม่มีไปเครียดเรื่องอื่นครับไปเครียดเรื่องที่คุณสามารถเปลี่ยนแปลงได้ผมจะอ่านตรงนี้ให้ฟังนะครับในแต่ละวันคุณจะต้องเจออุปสรรคบางอย่างแน่ๆแต่อยู่ที่ว่าคุณจะรู้ทันหรือเปล่าว่าอุปสรรคที่มันเกิดขึ้นใช่ความรับผิดชอบของคุณหรือไม่ใช่เรื่องแปลกที่คุณจะกังวลว่าเย็นนี้ฝนจะตกหรือเปล่าแต่คุณสามารถพกร่มพับไปด้วยได้ไม่แปลกว่าคุณจะกลุ้มใจว่าหัวหน้าจะประเมินคุณอย่างไรแต่คุณทำงานอย่างสุดความสามารถได้อย่าเป็นทุกข์กับเรื่องที่ตัวเองควบคุมไม่ได้จงทุ่มเทให้กับเรื่องที่ควบคุมได้อย่างสุดความสามารถนี่ต่างหากคือสิ่งที่คุณจะต้องใส่ใจหากเราทำอะไรไม่ได้แล้วกลุ้มใจไปมันมีแต่จะสร้างความเครียดและทำลายสุขภาพไม่ต่างอะไรจากการมัวแต่กลุ้มใจและไม่ยอมทำในสิ่งที่ทำได้แต่เมื่อใดก็ตามที่คุณทำบางสิ่งบางอย่างด้วยสุดความสามารถแล้วให้คุณตัดใจเลยอะไรที่ทำไม่ได้ก็คือทำไม่ได้ที่เหลือปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฟ้าดินครับแนวคิดนี้จะทำให้คุณใช้ชีวิตง่ายขึ้นนั่นเองต่อไปจะเป็นข้อสุดท้ายในส่วนนี้ก็คืออยู่กับความลำบากและอยู่กับความสบายให้เป็นผมว่าข้อนี้ลึกซึ้งมากครับความสบายจริงๆเป็นสิ่งประเสริฐนะครับแต่ความลำบากก็เป็นสิ่งประเสริฐเหมือนกันอยู่ที่ว่าคุณต่างหากมีมุมมองต่อความลำบากหรือความสบายอย่างไรนี่คือคำพูดหนึ่งในหนังสือเล่มนี้นะครับเขาต้องการจะบอกว่า
คนเราเกิดมาไม่เหมือนกัน บางคนเกิดมาลำบาก บางคนเกิดมาสบาย แต่ถึงอย่างไรก็ตามที่แน่ๆคือบางทีคุณก็เลือกไม่ได้ แต่จงยอมรับมันครับ คนที่เกิดมาลำบากอย่าทำตัวต่ำส่วนคนที่เกิดมาสบายระวังอย่าหลงตัวเอง ความลำบากที่เกิดขึ้นยิ่งคุณมองว่าโอ้โหพอเราเกิดมาลำบากงั้นเราไม่สู้ชีวิตแล้วคุณก็จะต่ำยิ่งกว่าเดิม แต่ถ้าคุณเป็นคนที่เกิดมาสบายแต่เผอิญหลงตัวเองไม่เห็นคุณค่าของการทำงานหนัก ความสบายที่ว่ามันก็จะกลายเป็นหนามที่กลับมาทิ่มแทงคุณนั่นเอง ต่อไปจะเป็นส่วนสุดท้ายที่ผมสรุปให้นะครับเป็นเรื่องของทัศนคติครับ mindset นั่นเอง หากต้องการเป็นตัวตนที่ดีที่สุดเท่าที่คุณจะเป็นได้ เราต้องมีทัศนคติแบบไหน ผมว่าคำถามนี้เป็นอีกคำถามหนึ่งที่น่าสนใจที่จะค้นหา หนังสือเล่มนี้เขาบอกเอาครับว่าทัศนคติกำหนดทุกสิ่งทุกอย่างเลย ทัศนคติมันจับต้องไม่ได้ใช่ไหมครับ แต่มันกำหนดสิ่งที่จับต้องได้ด้วย เขาจะกำหนดสิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณพูด สิ่งที่คุณตัดสินใจ และสิ่งที่คุณจะทำต่อจากนั้น การตอบสนองทุกอย่างขึ้นอยู่กับเจ้าสิ่งนี้ครับ ทัศนคติ มันจึงเป็นเรื่องสำคัญที่ว่าทำไมเราถึงต้องฝึกความคิดก่อน เพราะถ้าเราไม่ฝึกความคิดคำพูดมันจะพัง การกระทำมันก็จะนำพาไปสู่ความผิดพลาด ซึ่งมันเกิดจากความคิดเลย เรามาเริ่มตรงนี้ครับ เขาบอกว่าทัศนคติในชีวิตของคนสมมติว่ามีคะแนนตั้งแต่-100ไปจนถึง+100คะแนน แม้เราจะมีความสามารถและความกระตือรือร้นมากสักแค่ไหน แต่ถ้ามีทัศนคติเชิงลบ แม้จะแค่-1คะแนน มันก็จะส่งผลให้ความสำเร็จอยู่ห่างไกลออกไปครับ พูดง่ายๆก็คือ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนขยันมีความพยายามขนาดไหน แต่ถ้าทำด้วยทัศนคติที่มันไม่ถูกต้อง ความสำเร็จมันก็จะห่างไกลขึ้นเรื่อยๆครับ ผู้เขียนครับคุณโคมิยะเขาเขียนเอาไว้ว่า ชีวิตและธุรกิจจะราบรื่นได้ก็ต่อเมื่อมีทัศนคติที่ดี ยกตัวอย่างเช่น หากมีคนคนนึงเป็นคนฉลาด แต่คนฉลาดแกมโกงครับ ต้องการเอาเปรียบผู้อื่นเห็นแต่ผลประโยชน์ของตัวเอง คุณผู้ฟังคิดว่าเขามีทัศนคติที่ดีหรือเปล่าครับ หลายท่านก็จะตอบว่าไม่ดีใช่ไหมครับ ในระยะยาวถึงแม้ว่าคนฉลาดคนนี้จะได้ผลประโยชน์ได้เงินทองได้อำนาจมา แต่ในระยะยาวคนก็จะเริ่มเห็นเลยว่า คนคนนี้ไม่น่าเชื่อใจไม่อยากร่วมงานด้วย และมันก็กลับกลายเป็นว่าความสำเร็จที่เขามี มันทำให้เขาดูแย่ไปเสียหมดเลย นี่แหละครับคือความสำคัญของทัศนคติที่ถูกต้อง คำแนะนำในการพัฒนาทัศนคติของคนโคมิยะเขาเริ่มที่ข้อนี้ครับ คิดบวก การมองโลกในแง่ดีมากกว่าในแง่ร้าย ในโลกนี้ก็จะมีเหรียญที่เป็นทั้งสีขาวสีดำใช่ไหมครับ เป็นหยินกับหยางเลย สิ่งร้ายๆในโลกนี้มันมีแน่ๆครับ แต่ขอให้คุณมองไปที่แง่บวกให้มากกว่า เช่น หากคุณมีคนคนหนึ่งที่เขามีทั้งด้านดีและด้านไม่ดี ลองเริ่มนะครับ มองที่ด้านดีของเขาก่อน ส่วนด้านไม่ดี ถ้าแก้ไขได้ก็แก้ แต่ถ้าแก้ไม่ได้ คุณก็อาจจะปลีกตัวออกห่างมา ก็ยังได้ เขาเริ่มที่ตรงนี้ครับ คนที่ประสบความสำเร็จล้วนคิดบวกหรือมองโลกในแง่ดี ถ้าไม่มองโลกในแง่ดีทำอะไรมันก็จะยาก คุณจะมองเห็นอุปสรรคมากกว่าโอกาส ทีนี้ก็คือ เกณฑ์ตัดสินของผู้เขียนท่านนี้เขาจะมองว่า คุณมองโลกในแง่ดีหรือเปล่า ดูที่ว่าคุณชมผู้อื่นจากใจได้หรือไม่ เราทุกคนมีทั้งด้านดีและด้านมืด เวลาเผยด้านดีก็จะได้รับคำชม เวลาเผยด้านมืดก็จะถูกตำหนิ คนที่ประสบความสำเร็จจะมองโลกในแง่ดีจึงมองเห็นด้านดีของผู้อื่น และชื่นชมผู้อื่นจากใจได้ คนที่ใช้ด้านดีของผู้อื่นให้เป็นประโยชน์ได้ คือคนที่ประสบความสำเร็จในฐานะผู้นำครับ และแน่นอนครับทุกวันนี้คุณผู้ฟังก็จะยังเจอเรื่องชวนให้หัวเสียอยู่ไม่น้อย ผมเองก็รวมอยู่ในนั้นด้วย แต่ถึงจะคิดลบไปมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นใช่ไหมครับ ก็เลยหันมาคิดบวกแทน วิธีนี้จะทำให้ทั้งตัวผมและตัวคุณผู้ฟังใช้ชีวิตง่ายขึ้นนั่นเอง ข้อต่อไปครับหมั่นชื่นชมผู้อื่น ชื่นชมครับ ผมจำได้ว่าผมเคยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ทุกคนเนี่ยจะไม่ชมกันเลย เวลาผิดพลาดก็จะตำหนิ ซึ่งผมบอกเลยว่าในภายหลังผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นก็คือ มันเกิดความรู้สึกไม่ปลอดภัยในสภาพแวดล้อมนั้น ซึ่งมันเป็นความรู้สึกที่ไม่ดีมาก ในอีกแง่หนึ่งในองค์กรที่ตอนนี้นะครับผมพยายามสร้างอยู่ก็คือ ให้เกิดการชื่นชมกัน พอคนชื่นชมกันมากขึ้น ทุกคนจะรู้สึกว่าเขากำลังอยู่ในเซฟโซน พอเขารู้สึกว่าเขาอยู่ในที่ปลอดภัยเขาก็จะกล้าพูดคุยกัน กล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าระดมความคิดสร้างสรรค์ให้กันและกัน มันเกิดจากการชื่นชมซึ่งกันและกันครับ หลายท่านอาจจะคิดว่าเวลาเราชื่นชมคนอื่นเขาจะลืมตัวหรือเปล่า แต่เท่าที่ผมสังเกตมานะครับ หากมี100 คนจะมีแค่1 คนเท่านั้นเองครับที่โดนชมบ่อยๆแล้วจะเหลิง ส่วนที่เหลือยิ่งชมเขาจะยิ่งรู้สึกว่าเขาอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยนั่นเอง และอีก
อย่างหนึ่งที่ผมมองว่ามันเท่มากเลยก็คือหากคุณสามารถชื่นชมคนที่เขาประสบความสำเร็จได้ด้วยความเต็มใจคุณจะกลายเป็นคนที่มีวุฒิภาวะและดูมีความเป็นผู้นำสูงมากเพราะนี่แหละครับเราจึงต้องหมั่นชื่นชมผู้อื่นเพราะปกติแล้วคุณอาจจะเห็นคนส่วนใหญ่ที่ไปอิจฉาคนที่ประสบความสำเร็จแล้วก็ไม่ชื่นชมเขาแต่ถึงอย่างไรก็ตามจงชื่นชมคนที่ประสบความสำเร็จถ้าคนที่ประสบความสำเร็จเป็นคนใกล้ตัวยิ่งต้องชมอย่าไปจับผิดเขากฎข้อต่อไปครับผมว่าข้อนี้ลึกซึ้งมากและเป็นครั้งแรกที่ผมเพิ่งจะได้ยินศึกษาหลักการพื้นฐานของชีวิตความรู้ในโลกนี้มีไม่จำกัดใช่ไหมครับแต่สิ่งหนึ่งที่จะควรศึกษามากเลยก็คือหลักการพื้นฐานครับคุณผู้ฟังยังจำวิถีความสำเร็จที่ผมเคยได้ทำได้ไหมครับถ้าคุณผู้ฟังได้ฟังจนจบคลิปจะเห็นเลยว่าหลายความรู้ที่มันเกี่ยวข้องกับความสำเร็จจริงๆมันถูกสอนมานานแล้วครับเพียงแค่ว่าพอโลกเกิดโลกาภิวัตน์ความรู้เหล่านั้นก็ปรับเปลี่ยนให้มันเข้ากับยุคสมัยมากขึ้นเรื่อยๆแต่หลักการพื้นฐานเหล่านั้นก็จะยังถูกพูดถึงต่อไปนานเท่านานครับมันเป็นหลักการพื้นฐานครับความสำเร็จที่แท้จริงถ้าคุณมีพื้นฐานทางทัศนคติการตัดสินใจความตลอดที่เพียงพอเดี๋ยวการกระทำที่เหลือมันก็จะไปในทิศทางที่ถูกต้องนั่นเองผมจะยกตัวอย่างหลักการพื้นฐานให้คุณผู้ฟังนะครับซึ่งผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อจากนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่คุณได้ยินข้อที่ 1จงมีเป้าหมายจงฝันให้ใหญ่ข้อที่2จงเชื่อมั่นในตัวเองไม่ว่าคุณจะเชื่อว่าคุณทำได้หรือทำไม่ได้ความเชื่อที่ว่ามันถูกต้องแล้วข้อที่3ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นจงมีความพยายามข้อที่4จงมีความรักต่อเพื่อนมนุษย์ความรู้ทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่ท่านเคยได้ยินมาก่อนครับมันคือหลักการพื้นฐานนั่นเองแต่ถ้าคุณสามารถทำความเข้าใจเจ้าหลักการพื้นฐานนี้ไปเรื่อยๆคุณจะเข้าใจชีวิตครับนี่แหละครับคือความลึกซึ้งที่ว่าทำไมความสำเร็จต้องการความรู้ที่เป็นพื้นฐานความสำเร็จจะต้องค่อยๆสร้างจะเอาเทคนิคมาสร้างให้มันเกิดขึ้นภายในชั่วข้ามคืนไม่ได้โดยเด็ดขาดกฎข้อต่อไปครับจะเป็นช่วงสุดท้ายของหนังสือเล่มนี้แล้วจงมีความฝันให้ใหญ่ครับมันจะเชื่อมโยงกับกฎข้อแรกที่ผมพูดเลยไม่ว่าคุณจะมีความฝันอะไรก็ตามหากความฝันนั้นสามารถทำให้คนรอบข้างถามคุณว่ามันจะเป็นไปได้จริงเหรอหรือเขาตลกกับความฝันของคุณแสดงว่าความฝันของคุณมันใหญ่พอแล้วครับและนั่นคือสิ่งที่คุณจะต้องสร้างให้มันเกิดขึ้นจริงในชีวิตย้ำอีกครั้งนะครับแทบไม่ต้องสนใจเลยว่าสิ่งที่คุณฝันมันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จแต่คุณจะต้องมีมันไว้ครับเพราะถ้าคุณไม่มีคุณจะไม่รู้ถึงเหตุผลในการตื่นนอนมาตอนเช้านั่นเองและมาถึงกฎข้อนี้ครับกฎข้อสุดท้ายอย่าถอดใจครับอย่ายอมแพ้เด็ดขาดหลังจากที่คุณผู้ฟังฟังคลิปนี้จบคุณผู้ฟังก็จะมีความรู้ที่เป็นพื้นฐานในการพัฒนาตัวเองแต่มันก็แน่นอนครับใช่ว่าคุณจะไม่เจออุปสรรคพอคุณมีความรู้ที่ดีคุณยิ่งจะเจอความล้มเหลวด้วยซ้ำเพราะคุณกล้าหาญมากขึ้นคุณจะกล้าคิดคุณจะกล้าทำคุณจะกล้าตัดสินใจนั่นแหละครับคือเรื่องที่ดีขอแค่อย่างเดียวอย่าถอดใจอย่ายอมแพ้เด็ดขาดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นขอให้เดินหน้าต่อไปเรื่อยๆหากวันนี้คุณล้มแป๊บๆเดี๋ยวคุณก็ลุกได้ถ้าคุณไม่ถอดใจไปเสียก่อนและในวินาทีนี้ที่ทุกท่านฟังผมอยู่ครับและผมเชื่อว่าก่อนหน้านี้ก็จะมีปัญหาอะไรหลายอย่างที่คุณผ่านมาได้หมดแล้วคุณผ่านมาได้ครับเพราะคุณไม่ถอดใจเท่านั้นเลยครับนี่คือบทสรุปสุดท้ายของกฎข้อนี้นี่เป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่พูดถึงเรื่องของการพัฒนาตัวเองได้เรียบง่ายครับสุดท้ายแล้วเหตุผลที่คุณจะต้องเป็นตัวเองในแบบที่ดีที่สุดเพราะนั่นคือเหตุผลที่เราทุกคนเกิดมาครับสิ่งมีชีวิตทุกชนิดจะต้องวิวัฒนาการใช่ไหมครับและยิ่งเป็นมนุษย์ยิ่งต้องวิวัฒนาการเลยเพราะหัวใจสำคัญของการพัฒนาตัวเองก็คือการตั้งเป้าหมายสูงสุดเท่าที่เราจะเป็นได้แล้วการพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆเนี่ยแหละระหว่างทางมันมีแต่ความสุขครับตรงกันข้ามเลยหากคุณไม่รู้ว่าเป้าหมายของคุณคืออะไรคุณไม่รู้คุณจะเดินหน้าไปที่ไหนชีวิตที่มันควรจะเป็นอะไรที่มีความท้าทายให้คุณไปเจอประสบการณ์ใหม่ๆมันจะกลายเป็นชีวิตที่น่าเบื่อเลยและความเบื่อทรมานกว่าความเจ็บปวดครับนี่ก็คือบทสรุปที่ผมนำมาให้คุณผู้ฟังนะครับจากหนังสือเป็นตัวเองในแบบที่ดีที่สุดและเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังฟังมาถึงตรงนี้ตัวผมก็ขอบคุณและเป็นเกียรติมากที่ได้มาเรียนรู้ด้วยกันในวันนี้ได้เวลาสมควรแล้วครับทีมงาน The Library และผมขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมของทุกท่านครับสวัสดีครับ